ว่าไงสุดหล่อสุดหล่อจะไปทำงานด้วยไหมคะไปทำงานไหมไปทำงานกับแม่ไหมตื่นมาทำอะไรเนี่ยนะตื่นมาทำอะไรดึกดื่นตื่นมาทำไมไม่นอน เดี๋ยวตกนะเดี๋ยวตกนะเดี๋ยวตกนะเดี๋ยวโทษสิมันจะตกเอามาตอบหน่อยแล้วทำไมไม่นอนทำไมไม่นอนตื่นมาทำไมเอาเข้าไปนอนไม่หลับได้ไหมลมแรงมันจะตกบอกแล้วมันจะตก